ฝนจะตกหนักครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า AI ของ Adobe จะช่วยตัดเสียงรบกวนของฝนได้ไหม ตอนนี้เสียงพูดก็ดังพอสมควรครับแล้วเสียงฝนก็ดังด้วยเช่นกัน เดี๋ยวมาทดสอบการตัดเสียงดูนะครับ ว่าจะตัดได้ดีแค่ไหนครับฝนจะตกหนักครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า AI ของ Adobe จะช่วยตัดเสียงรบกวนของฝนได้ไหม ตอนนี้เสียงพูดก็ดังพอสมควรครับแล้วเสียงฝนก็ดังด้วยเช่นกัน เดี๋ยวมาทดสอบการตัดเสียงดูนะครับ ว่าจะตัดได้ดีแค่ไหนครับ